ศนี้ไม่มีอยู่จริง So this is your house that you born in, or? I was born here, I grew up here. คนที่นี่ก็ต้องออกจากเมืองนี้ไปค่ะโดยทิ้งทุกอย่างแบบกันทันหันแล้วก็ออกไปเลยค่ะ This is Edelweiss. It's a chain cafe in Germany and Austria. Is it famous here? Yes, famous. The total number of the hotels are 105 hotels. ทะเลสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองดูว่าข้ามได้ไหมค่ะ What would be an ideal situation for Turkish Cyprus at the moment? ตอนนี้เราอยู่ที่ไซปรัสเหนือหรือ Turkish Republic of Northern Cyprus ค่ะ โดยที่นี่เนี่ยเขาประกาศตัวเองว่าเป็นประเทศมีธงชาติเป็นของตัวเองมีรัฐบาลเป็นของตัวเองแต่ประเทศนี้ไม่มีอยู่จริงเพราะไม่มีชาติไหนยอมรับยกเว้นแค่ชาติเดียวคือประเทศตุรกีค่ะประเทศที่ไม่มีอยู่จริงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะเกาะไซปรัสตั้งอยู่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะโดยประชากรหลักของเกาะเนี่ยก็ประกอบไปด้วยกรีกไซปรัสซึ่งผู้ภาษากรีกนับถือศาสนาคริสต์เดินทางเข้ามาในบริเวณนี้ตั้งแต่นานมาละส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตุรกีไซปรัสซึ่งผู้ภาษาตุรกีนับถือศาสนาอิสลามและเดินทางเข้ามาในบริเวณนี้ในสมัยอาณาจักรออตโตมันยึดครองเกาะนี้ได้ค่ะโดยประชาชน2กลุ่มนี้ของเกาะก็อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลากว่า400ปีจนกระทั่งเกาะไซปรัสตกอยู่ในอาณานิคมของอังกฤษค่ะประเทศอังกฤษเข้ามาปกครองเกาะไซปรัสอยู่นานร่วม50ปีโดยถ้าใครรู้ประวัติศาสตร์จะได้รู้ว่าปกติแล้วอังกฤษวิธีการปกครองอาณานิคมของเขาก็คือแบ่งแยกแล้วปกครองให้คน2กลุ่มในประเทศเนี่ยมีความขัดแย้งกันเพื่อให้ปกครองได้อย่างง่ายๆเกาะไซปรัสก็ไม่ต่างกันค่ะหลังจากการเข้ามาของอังกฤษคน2กลุ่มในประเทศก็มีความขัดแย้งกันอยู่ลึกๆค่ะในปี 1960 ไซปรัสก็ได้เอกราชจากอังกฤษภายใต้เงื่อนไขว่าจะต้องให้รัฐบาลอังกฤษตั้งฐานทัพอยู่ใน2เมืองบนเกาะไซปรัสค่ะโดยหลังจากได้รับเอกราชแล้วพวกเขาก็ตั้งรัฐบาลผสมตามโควตาของประชากรกรีกไซปรัสมีประชากร 77% ตุรกีไซปรัสมีประชากร 18% ตำแหน่งประธานาธิบดีจะเป็นของกรีกไซปรัสรองประธานาธิบดีจะเป็นของตุรกีไซปรัสส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีที่เหลือก็จะแบ่งกันตามโควตานี้ค่ะแต่ต่อมากรีกไซปรัสต้องการตำแหน่งมากขึ้นและไม่ต้องการให้ชาวตุรกีไซปรัสมีสิทธิ์มีเสียงทางการเมืองความตึงเครียดระหว่าง2ฝั่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆต่างฝ่ายต่างเทรนกองกำลังทหารของตัวเองจนกระทั่งในปี 1963 ความรุนแรงก็ปะทุขึ้นค่ะโดยตำรวจของฝั่งกรีกไซปรัสเนี่ยได้สังหารชาวตุรกีไซปรัสไป2คนหลังเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็เกิดการปะทะกันระหว่าง2ชุมชนเป็นการปะทะที่รุนแรงมากจนทำให้ชาวตุรกีไซปรัสเนี่ยเสียชีวิตกว่า300คนในขณะที่ชาวกรีกไซปรัสก็เสียชีวิตไปเกือบ200คนค่ะผลของการปะทะที่รุนแรงในครั้งนั้นนะคะก็ส่งผลให้ชาวตุรกีไซปรัสซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยของประเทศเนี่ยจะต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองของตัวเองนะแล้วก็ถูกบังคับให้ไปอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆค่ะหรือที่เรียกว่าเอ็นเคลฟโดยงานการตอนนั้นที่ทำได้ก็จะแค่ทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงสัตว์เท่านั้นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะพวกเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเดินทางไปรอบประเทศอย่างมีอิสระจะต้องมีเช็คพอยต์ตรวจต่างๆแล้วก็มีการแบนสินค้าในพื้นที่อย่างน้ำมันเสื้อกันหนาวรวมไปถึงอุปกรณ์การสร้างบ้านด้วยค่ะนอกจากนั้นเนี่ยสิทธิ์ในการปกครองทั้งหมดในรัฐบาลก็ถูกริบไปหมดเลยค่ะเหตุการณ์เหล่านี้นะคะดำเนินต่อไปนานถึง13ปีจนกระทั่งปี 1974 ค่ะMost likely people to intervene are the Turkish government at the moment. Would you like to see them intervene if nobody else does? What I want to see is the withdrawal of the Greek officers from Cyprus. But if it can only be Because done by they are force. responsible for all these troubles in Cyprus. ในปี 1974 เกิดการรัฐประหารขึ้นกับรัฐบาลของไซปรัสค่ะโดยจุดมุ่งหมายของการทำรัฐประหารก็เพื่อให้ประเทศไซปรัสเนี่ยกลับไปรวมกับประเทศกรีกซึ่งเขาเรียกว่าเป็นประเทศแม่ของตัวเองนะคะ5 วันหลังจากทำการรัฐประหารกองทัพของตุรกีก็บุกเข้ามาและจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปเลยค่ะAs these films are on the way to London, at least 31 people were killed in a clash 16 miles from Nicosia.
สงครามดำเนินไปจนกระทั่งมีข้อตกลงการหยุดยิงผลของสงครามคือนายทหารตุรกีกว่า 30,000 คนสามารถเข้ายึดครองพื้นที่ 36% ทางตอนเหนือของไซปรัสทำให้ประชาชนชาวกรีกไซปรัสที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือกว่า 180,000 คนจะต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองทิ้งธุรกิจต่างๆแล้วย้ายลงใต้ในทางกลับกันชาวตุรกีไซปรัสกว่า 50,000 คนก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองของตัวเองแล้วย้ายขึ้นมาทางตอนเหนือโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าวันไหนจะได้กลับบ้านของตัวเองอีกครั้งค่ะในตอนนั้นกองกำลังรักษาความสงบหรือ Peacekeeper ของ UN ก็ได้เข้ามาเป็นตัวกลางเพื่อลดความรุนแรงค่ะโดย UN ได้มีการสร้างพื้นที่หยุดยิงหรือที่เรียกว่า Buffer Zone ตัดผ่านพื้นที่ระหว่างทางเหนือแล้วก็ทางใต้โดยเส้น Buffer Zone นี้มีระยะทางกว่า180 กิโลเมตรค่ะโดยภายใน Buffer Zone เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งบ้านเรือนผู้คนสนามบินเขตทำการเกษตรแล้วก็พื้นที่มากมายที่ต้องสูญเปล่าไปค่ะพรมแดนระหว่างฝ่ายเหนือแล้วก็ฝ่ายใต้ถูกปิดตายตั้งแต่ปี 1974 จนกระทั่งปี 2013 จึงมีการเปิดพรมแดนเป็นครั้งแรกและปัจจุบันก็มีจุดผ่านแดน 9 จุดด้วยกันค่ะโดยการเดินทางวันนี้เราก็จะไปที่เมืองเวโรชาเมืองพักตากอากาศร้างสุดหรูผลของความขัดแย้งและเราก็จะเดินไปตามถนนนอร์ทนิโคเซียหรือนิโคเซียทางตอนเหนือซึ่งเป็นเมืองหลวงของไซปรัสเหนือที่ถนนหลายๆสายอยู่ดีๆก็จะสิ้นสุดลงแล้วเราก็ได้เจอกับบังเกอร์รั้วลวดหนามแล้วก็ป้อมทหารโดยการเดินทางครั้งนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไซปรัสค่ะโดยก่อนที่เราจะไปกันมิ้นขอเข้าช่วงสิ่งดีๆที่มิ้นอยากแนะนำก่อนได้ไหมคะ สิ่งที่ดีที่มิ้นอยากแนะนำครั้งนี้นะคะก็เป็นของ Skin Sister นะอันนี้เป็นเซรั่มนะคะเพราะว่าที่ไซปรัสตอนนี้อากาศแห้งมากอากาศดีแต่ว่าแห้งสุดๆเลยก็เพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปก่อนค่ะทาจนถึงคอเลยและที่สำคัญนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะครีมกันแดดของ Skin Sister สูตร Ultra Box ค่ะเป็นสูตรไฮบริดนะคะที่กันครบทุกรังสีเลยนะตั้งแต่ UVA UVB Blue Light IR มลภาวะ PM 2.5 นะคะทา2ข้อนิ้วเต็มๆอย่างนี้เลยนะเนื้อมันนุ่มมากเลยนะคะดูนะคะเปียวเพราะว่าแสงที่สามารถทำลายผิวได้จริงๆมันไม่ได้มาแค่กับแดดนะมันมากับหน้าจอคอมที่มินทำการรีเสิร์ชอย่างหนักเรื่องของไซปรัสในครั้งนี้นะคะสิ่งที่มินชอบของ Skin Sister คือเราทาเยอะมากเห็นไหม2ข้อนะแต่ว่ามันเกลี่ยง่ายซึมไวไม่ทิ้งคราบคุมมันกันสิวด้วยค่ะเนี่ยปกติมันก็ทาเนี่ย Skin Sister หน้ามันก็จะเนียนกริบแล้วประมาณนึงแล้วเราก็ปัดแก้มเห็นสิคะเนี่ยทาเรื่องเดียวเห็นปะซึมเร็วมากแล้วก็ทำให้ผิวเนียนขึ้นเลยจริงๆนะโดยเจ้าตัวนี้นะคะมินใช้ทุกวันเลยนะเป็น Skin Sister ครบจบในหลอดเดียวค่ะขนาด30 มิลนะคะสามารถซื้อได้ที่ Shopee วัสัตแล้วก็ Lazada ค่ะอ่ะพร้อมแล้วเนียนหมดแล้วเราออกเดินทางกันค่ะThis is the parliament. Yes, parliament building. Like for the government. Yes. We have also president and the prime minister. Are they accepted internationally? No, internationally, not acceptance. Our government, we say our local administration, local government is accepted president, minister and prime minister only by Turkey. What passport do you use? We have Turkish Republic of Northern Cyprus passport, also accepted as citizens of Cyprus Republic. Do you feel like this is a country? We are here. We have a territory to rule. We are a nation here, and we have unity of the language. Okay. So we are what necessary to be a country. We have it, all of them. ที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นการทำทุ่งข้าวสาลีในพวกบาเล่นะคะเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ค่ะเพราะที่นี่ก็จะเลี้ยงสัตว์เป็นหลักนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพะแกะแลมอะไรอย่างเงี้ย This is your old village. This is my village. You growed up around Yes, here. I grew up here. You see there is a church over there? It's the nearest neighboring Greek village to us. Oh, so that's the Greek village. Before it used to be Greek village. Before 1970. ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้ามาในหมู่บ้านเดิมนะคะของคนเซดานนะ Is this a
the same? Same like 60 years ago. What's the name of the village again? Jeddah. Cihangir. Jehangir. Yes, this is my house. Oh wow! My mother always gives me the key. If something happened to me, please, if I am not able to call you, come and find me. So this is your house that you're born in, or? I was born here, I grew up here. This is the wedding photo of my mother and father. Wow! 1958. Oh wow! Look at this. Yesterday you see my wife. Yeah, so this is you and your Yes. wife, of course. I was 27. My wife was 25. Wow! This is my father. He passed away 5 years ago. They are recent period of their life, his life. I would like to ask you, like, you're born with the conflict, right? So do you remember anything about it? Where were you at that time? I was born in 1960 in this house. At that period, there is no conflict between us. But after 1963, when they proposed constitutional changes to the Turkish Cypriots, and we rejected it because if we are going to accept it, we are going to be minority. And the Greeks attacked the Turkish community. The Turkish Cypriots were declaring that it would be impossible ever again to live in harmony with their Greek compatriots. I remember the period of the enclaves because What is enclave to you, like? closed areas surrounded by the Greek community. We don't speak Greek because we were all living with the Muslims and the Turkish people. They are doing farming, animal growing, and some small jobs. When we are out of our enclave, we were always stopped by the Greek police or the Greek military. We are not very happy. We are not feel ourselves free because they don't let Turkish Cypriot people to go out from their enclaves. Nobody has so far found the key to peace in Cyprus. The Greek Cypriots, who are the biggest part of the population, say they don't want NATO to provide the international garrison. เขาเล่าว่าตรงนี้นะคะเคยมีวิทยุมาก่อนนะคะแล้วตอนในปี 1974 นะคะตอนที่มี attack เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทุกคนก็นั่งอยู่ตรงนี้ We are listening here the radio about the news, what's going on because they attacked from my village. Were you scared? Yes, of course we're scared. No one of us turned the radio off. We just left. After 26 days of a short period of we became immigrants. Neighboring Turkish villages, Turkish army came here and they cleaned the area from the Greek invasion. They said, you can return to your village now, it is safe. And this is the photo, those days. This photo is taken 1974. This is the iconic photo of the operation. Where is you? Is you there? You there? In front, standing. Which one? This is you? This one. Wow. After leaving your house, we are returned with happiness and the new hopes. Thank you so much for showing me the house. ก
ก็ตอนที่เราขับออกมาจากหมู่บ้านนะคะก็จะเห็นรถที่เป็นรถตักดินนะแล้วก็มีรถกระบะ2 คันจอดอยู่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นคณะกรรมการค้นหาคนหายค่ะมันก็คือจะชื่อ CMP นะคะ Committee Missing Person Cyprus นะซึ่งเขาจะร่วมมือกันระหว่างกรีกไซปรัสและก็ตุรกีไซปรัสค่ะเพื่อค้นหาคนหายตั้งแต่ปี 1963 จนถึงปี 1974 ค่ะโดยจำนวนคนหายในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณ 2,000 คนทั้งจาก2ฝั่งนะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจริงๆแล้วก็มีข่าวว่าได้ค้นพบร่างหนึ่งของตุรกีไซปรัสที่ถูกฆ่าเป็นเด็กหนุ่มอายุ 20เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องความขัดแย้งที่โหดร้ายเหมือนกันเนาะเข้ามาถึงวาโรชาแล้วค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานจอดรถของเวโรชาเรียบร้อยนะคะเราก็จะเริ่มเห็นตึกที่มันมีซากปรักหักพังจริงๆตั้งแต่เข้ามาแล้วล่ะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะไปค่ะโรงแรมที่เห็นตรงนั้นนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ถูกกองกำลังตุรกีเนี่ยระเบิดยับเลยนะคะที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าด้านบนเนี่ยกองกำลังกรีกก็ได้ขึ้นไปตั้งแบบแอนตี้แอร์คราฟอยู่บนนั้นนะคะก็เลยโดนถล่มเลยมี surveillance 24 ชั่วโมงต่อวันนะคะนี่ก็จะเป็นกฎต่างๆตอนนี้นะคะเราเดินอยู่ที่ถนนกลางเมืองของวาโรชานะคะโดยที่นี่เนี่ยนะก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยแล้วก็อพาร์ตเมนต์ต่างๆคนส่วนใหญ่จะเป็นชาวกรีกไซปรัสค่ะโดยที่มันเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเมืองนี้อย่างที่บอกว่ามีการท่องเที่ยวที่บูมมากๆดังนั้นคนที่อยู่ที่นี่ก็สามารถมีโอกาสทางเศรษฐกิจเยอะไม่ว่าจะเป็นทำร้านอาหารโรงแรมที่พักให้เช่าอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนะคะ Has the island of hate become Aphrodite's island of love once more? Here you find contrasts, contradictions, sophistication alongside simplicity. แต่จนกระทั่งตุรกีเนี่ยเขาบุกเข้ามาเนาะในปี 1974 นะคะในวันเดียวกับที่คุณเซดัตเนี่ยเขาได้นั่งรถกลับบ้านเขาอ่ะคนที่นี่ก็ต้องออกจากเมืองนี้ไปค่ะโดยทิ้งทุกอย่างแบบกันหันแล้วก็ออกไปเลยค่ะแล้วสาเหตุที่ตุรกีเนี่ยเข้ายึดเมืองนี้นะก็เหมือนเป็นว่าเป็นเหมือนตัวประกันนะในการต่อรองต่างๆนะอย่างเช่นที่ไซปรัสเหนือเขามีสนามบินนะชื่อเอร์กันค่ะแต่ว่าเป็นสนามบินที่สามารถบินไปได้เฉพาะตุรกีเท่านั้นเขาก็เลยต่อรองว่าขอให้เป็น international ได้ไหมถ้าเป็น international ได้เนี่ยเขาก็จะยกเมืองนี้คืนให้กับกรีกไซปรัสค่ะแต่ว่าทางกรีกไซปรัสเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะบอกว่าถ้าการให้เอร์กันเนี่ยนะคะสนามบินทางไซปรัสเหนือเนี่ยสามารถบิน international ได้ก็เหมือนการยอมรับว่าที่นี่มันเป็นประเทศค่ะในเมื่อมันตกลงกันไม่ได้นะคะพื้นที่ตรงนี้มันก็ยังเป็นแบบนี้ค่ะไม่ได้ถูกใช้งานไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเป็น military area ต่อไปค่ะชื่อยังเป็นภาษากรีกเลยนะคะThis is Edelweiss. It's a chain cafe in Germany and Austria. Is it famous here? Used to be famous? Yes, famous. ตึกนี้เคยเป็นโรงแรมมาก่อนนะคะชื่อ Golden Mariana Hotel ค่ะรูปเมื่อ50 ปีก่อนเป็นแบบนี้ค่ะนี่คือทะเลของวาโรชาค่ะไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไม50 ปีก่อนมันถึงเป็นสถานที่ตากอากาศที่โด่งดังทะเลสวยมากเลยค่ะนี่สิคะ
มันเหมือนสระว่ายน้ำเลยคือแบบเฮ้ย Here is the viewpoint of the Varosha hotels. You can see best point all the hotels here. The total number of the hotels are 105 hotels. Their bed capacity was 12,000 those days. so much Yes. And the newest hotel was just opposite of us. Its name is Golden Sands. That hotel is start operating in the May 1974. Only that hotel is stayed in the service only 2 months. no and then everyone has to leave Unfortunately, and once in my life, I have been there. It was July 1973 when I was 13 years old, and I come out from the room of my aunt. I lean my arms on the balcony, and I see all the coastline was full of tourists. so it used to be like so popular Yes, yes. are there it many is- are there like any celebrities here Those days, the famous artist Sofia Loren has a villa here, but not in the open part. It's in the military area. And also music band from Sweden, ABBA. ABBA ABBA, yes. ABBA's singers, members was have a holiday here.หลังจากเวโรชานะคะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกลับไปที่เมืองหลวงของไซปรัสคือนิโคเซียค่ะเมืองหลวงที่ถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งตั้งแต่ปี 1963 ค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ So what is this? Buffer zone. This is a buffer zone. Yes, yes. Buffer zone is not able to enter. What is this? Border. Huh? Border again here. That's another border. All line border, 9 kilometers inside Nicosia. There is a line from west to east direction. The total length of the border is 183 kilometers. ที่เห็นตรงนั้นนะคะ เป็นกระสุนหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้บัฟเฟอร์โซนหรือเขตจุดยิงนะ ระหว่างชาวตุรกีไซปรัสกับกรีกไซปรัสค่ะโหมันใกล้มากๆเลยนะ ที่คุณสดับบอกว่าที่เขายังเก็บตึกนี้ไว้แล้วก็ไม่ได้แบบซ่อมแซมแล้วยังเห็นรอยกระสุนอยู่ก็เหมือนเพื่อเตือนใจว่าเนี่ยคือกรีกเขาเข้ามาบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นค่ะโดยกระสุนเหล่านี้ก็มาตั้งแต่1963อ่ะจนถึงประมาณ1968นะคะช่วงนี้เขาสู้กันหนักๆนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในเมืองเก่าของนอร์นิโคเซียนะคะคือโอทาวน์นี่นะก็จะเป็นตึกแบบตึกเก่าๆนะคะตึกโบราณนะเมืองนี้นะคะก็มีอายุราว 2,300 ปีค่ะเจ้ากรีนไลน์หรือว่า Buffer Area เนี่ยนะคะก็มีมาตั้งแต่สมัยปี 1963 นะวันที่ 31 ธันวาคมค่ะหลังจากเกิดการปะทะระหว่างกรีกไซปรัสและก็ตุรกีไซปรัส UN ตอนนั้นก็รีบเข้ามาเลยนะแล้วก็นายพลของ UN ตอนนั้นนะคะเขาก็เรียกนายพลของฝั่งตุรกีไซปรัสและกรีกไซปรัสมาว่าเดี๋ยวเราต้องแบ่งเมืองแบ่งแบบจุด ceasefire เขาก็มีมาร์เกอร์สีเขียวอันนึงเขาก็นั่งคุยกันว่าตัวไหนเป็นของไหนแล้วก็แบ่งนิโคเซียออกเป็น2ฝั่งเลยค่ะฝั่งเหนือฝั่งใต้คือแบ่งแบบกลางเมืองเก่าเลยอะนะฝั่งซ้ายมือของเรานะคะเดินอยู่ปุ๊บเจอเดินปุ๊บเจออย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนั้นนะคะก็จะเป็นที่ที่ทัวริสต์เขามากันเยอะมากนะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนโรงแรมเก่ายุคออตโตมันอะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนั้นหมดเลยแล้วพอผ่านมาปุ๊บเดินมาปุ๊บบอร์เดอร์ค่ะ ตรงนี้ก็คือมอสของฝั่งเทอร์กิสไซปรัสนะคะและตรงนั้นก็คือบัฟเฟอร์โซนจะเห็นรั้วลวดหนามแล้วก็เป็นจุดที่ถูกทิ้งนะคะเห็นตรงนั้นไหมคะบอร์เดอร์อีกแล้วค่ะ ตอนนี้ด้านหน้าของเรานะคะก็คือจุดข้ามบัฟเฟอร์โซนนะ
คือชาวกรีกไซปรัสเนี่ยเขาก็จะไม่เรียกมันว่าจุดข้ามแดนเพราะถ้าเรียกว่าจุดข้ามแดนแปลว่ามันมี2ประเทศถูกไหมเขาก็จะเรียกว่าเหมือนเป็นจุดเปิดของบัฟเฟอร์โซนของกรีนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหน้าตาก็คล้ายๆกับการข้ามแดนเหมือนกันนะเพราะว่าเราต้องใช้พาสปอร์ตค่ะเดี๋ยวจะลองดูว่าข้ามได้ไหมค่ะ border control แล้วนะคะ Upon entry or exit from TRNC นะคะ visitor must apply for immigration control นะคะนะมันก็คือเป็น immigration นะคะตรงนี้เขียนว่า passport control นะคะมินข้ามมาแล้วค่ะด้วยเชงเก้นวีซ่าค่ะระหว่างที่เราข้ามมานะคะเราก็จะผ่านเขตที่เป็นบัฟเฟอร์โซนถ้าแอบมองเข้าไปนะมันก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นบ้านเรือนคนที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันตัดผ่านเมืองเก่าไงแล้วมองเข้าไปก็จะเห็นต้นไม้อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเหมือนที่เขาบอกว่ากรีนไลน์มันกรีนไลน์จริงๆเพราะว่าธรรมชาติก็ take control นะคะข้ามมาฝั่งนี้เปลี่ยนภาษาหมดเลยนะถนนสะอาดมากหลังจากเดินลงมาถึงถนนนะคะแล้วก็จะเจอแนวตึกสูงนะคะนี่นะคะจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในไซปรัสนะคะเป็น business center ค่ะทุกคนแล้วก็จะเห็นธงนั้นนะคะมี European Union ธงของนิโคเซียนะคะแล้วก็ธงของไซปรัสค่ะเรากำลังจะเดินกลับฝั่งTurkish Cyprus นะคะก็ความรู้สึกที่มาอยู่ฝั่งนี้นะก็มันมีความเป็นยุโรปมาก ก็จะสะอาดกว่าจะมีระเบียบกว่าแล้วก็จะมีแบรนด์ต่างๆมากมายนะคะที่เราจะไม่ได้เห็นในฝั่งนู้นเลยนะพวกแบรนด์แบบ Starbucks McDonald's แล้วก็แบรนด์พวกแบบ Body Shop บรรยากาศข้ามมาเหมือนจากตุรกีเข้ายุโรปเลย เดี๋ยวเราจะข้ามกลับไปละค่ะที่ข้ามกลับมานะคะก็เจอ Turkish Delight ทันทีค่ะ What would be an ideal situation for Turkish Cyprus at the moment? We want to be known as Turkish Cypriots. We want to be represented in one single country, but two administrated area administrated by their own leaders and their own community. One country, equal right to partnership.